นี่ฮะโดนเจ้าเท็ดเบียดเข้ามา2ตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าชิวๆครับนะถ้าไม่ร่วมมือกันจริงๆนี่ครับนะถ้าไม่ร่วมมือกันจริงๆเนี่ยไม่สามารถเอาฮัสตาตัสลงแน่นอนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกมวอลโรบอทกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาเล่นเจ้าหุ่นฮัสตาตัสแล้วก็เจาะลึกนะครับเกี่ยวกับเจ้าหุ่นตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งหลายๆคนถามเข้ามากันมากว่าเจ้าหุ่นฮัสตาตัสนั้นมันเก่งจริงหรือไม่หรือเป็นหุ่นใหม่ที่ควรค่าแก่การหามาใช้หรือเปล่านะครับถ้าเทียบกับหุ่นตัวอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะพูดโดยรวมให้ฟังเลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมหรือรับฟังเกี่ยวกับเจ้าหุ่นฮัสตาตัสนี่ครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับว่าจะให้ผมเนี่ยสอนวิธีการส่งของให้เพื่อนนะครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับเกมนี้ไม่สามารถส่งของให้กันได้นะทุกคนนะครับไม่สามารถส่งของให้เพื่อนได้นอกจากนะครับนอกจากคุณจะเป็นครีเอเตอร์เท่านั้นนะครับคนที่เป็นครีเอเตอร์จะมีหน้าที่ในการสุ่มแจกนะครับของรางวัลตามที่ GM กำหนดนั่นคือครีเอเตอร์ขั้นพื้นฐานอย่างที่ผมเป็นทุกวันนี้ก็คือเป็นครีเอเตอร์ที่ถูกต้องนะครับของประเทศไทยเนาะก็สามารถจะส่งหุ่นยนต์นะครับส่งปืนทำกิจกรรมแล้วก็แจกของเพื่อนๆได้ตามที่ GM กำหนดย้ำนะครับตามที่ GM กำหนดและก็มีครีเอเตอร์อีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นระดับเมนเทอร์หรือที่ปรึกษาของเกมก็คือคุณม่อนเบลเลอร์นะครับหรือเดมอนเบลเลอร์ของเรานั่นเองนะครับที่สามารถส่งของให้กับเพื่อนๆได้นะครับและที่สำคัญระดับเมนเทอร์หรือระดับที่ปรึกษาสามารถที่จะส่งของให้ได้เลยและเลือกของที่จะส่งให้กับเพื่อนๆได้หรือเลือกกิจกรรมการแจกได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลทั่วไปผู้เล่นทั่วไปไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่สามารถส่งของให้กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหรือหุ่นยนต์โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับจะได้ไม่ต้องทักมาถามผมบ่อยๆหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะมาถามวิธีการส่งของให้เพื่อนกับผมอยู่เลยโอเคฮะเรามาพูดถึงเจ้าฮัสตาตัสกันก่อนเลยเจ้าฮัสตาตัสนั้นนะครับมีสกิลขั้นเทพมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่ดีที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นหุ่นใหม่ด้วยสกิลของมันก็คือจะสามารถนะครับล็อกเลือดนะครับเป็นการล็อกเลือดตัวเองครับให้เป็นเหมือนลาสแตนนะครับได้ทั้งหมด3ชาร์จแบบอัตโนมัตินะทุกคนเป็นพาสซีฟติดตัวเลยนะครับเวลาเพื่อนๆยิงใส่มันแล้วเนี่ยเลือดมันจะกระพริบปิ๊บๆนะครับและมีระยะเวลาในการใช้นะครับทั้งหมด3ชาร์จละประมาณผมดูแล้วก็ประมาณสัก 3-4 วินาทีนะครับผมหรือประมาณ5วินาทีอันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับและสกิลที่ดีที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการกดสกิลครับนะการกดสกิลของเจ้าฮัสตาตัสจะเปิดนะครับจะทำให้รีกระสุนปืนกลในตัวนะครับและเพิ่มดาเมจขึ้นอีกนะทำให้ฮัสตาตัสนั้นมีพลังการทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงมากณปัจจุบันนี้และมีระบบป้องกันตัวที่ดีมากๆนี่ครับมีระบบป้องกันตัวที่ดีมากๆนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับจะสูสีมากๆกับเจ้าเล็กซ์นะทุกคนนะครับทำไมถึงสูสีกับเจ้าเล็กซ์เพราะว่าเจ้าเล็กมีสกิลที่คล้ายกันนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเราต้องกดครับก็คือสกิลของเจ้าเล็กซ์นั้นจะสามารถซับดาเมจเปลี่ยนเป็นดอทนะครับผ่อนจ่ายดาเมจที่เข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ถ่ายดาเมจที่ถ่ายเอฟเฟกต์ดอทที่มีอยู่ในตัวออกไปเป็นดาเมจของปืนลูกซองในตัวนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นจะคล้ายคลึงกันมากถ้าปราบใดที่เล็กยังมีสกิลอยู่ก็จะมีความแข็งแกร่งและเลือดลดช้ามากๆถึกทนสุดๆนั่นเองนะครับคือมีความคล้ายคลึงกันมากๆก็มี2ตัวนี้นะครับที่ฟัดกันอย่างสูสีนะครับก็เรียกได้ว่าสูสีกันเลยนะครับอยู่ที่ชั้นเชิงการเล่นของแต่ละคนครับว่าใครจะบริหารสกิลหรือใครจะบริหารดาเมจที่ตัวเองได้รับนะครับได้ดีที่สุดนั่นเองนะทุกคนสำหรับเจ้าหุ่นฮัสตาตัสนั้นเล่นได้หลากหลายนะครับนะเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับคุณจะติดปืนประเภทไหนไปก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับเพราะมีระบบป้องกันตัวสูงถ้าอยู่รอดได้นานคู่ต่อสู้ทนไม่ไหวก็ตายไปก่อนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดโดนหนักๆโดนต่อเนื่องก็แน่นอนแหละครับก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับสกิลในตัวของฮัสตาตัสถ้าหมดลงปั๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นหุ่นธรรมดาทันทีฮะการที่จะทำให้สกิลกลับมาก็คือการไม่โดนดาเมจนั่นเองนะครับทุกคนนะการไม่โดนดาเมจนั่นเองนี่ครับเป็นอะไรที่
คือคล้ายคลึงกับเจ้าเล็กมากๆนะครับคล้ายๆกันเลยแต่เจ้าเล็กยิ่งโดนนี่ครับเอฟเฟกต์สะสมเอฟเฟกต์ดอทมากเท่าไหร่ความแรงของอาวุธในตัวก็จะแรงขึ้นเท่านั้นแต่ฮัตตาตัสกดปุ๊บแรงปั๊บนี่ครับประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันเลยดีกว่าว่าเจ้าฮัตตาตัสนั้นมันจะเล่นได้ดีขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNG4H ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับเรามาเริ่มกันเลยฮะสำหรับเจ้าฮัตตาตัสนั้นเราเมื่อรู้สกิลความแข็งความอ่อนของตัวนี้แล้วเนี่ยอยู่ที่การเล่นแล้วละครับทุกคนนะครับว่าทุกคนจะบริหารสกิลหรือใช้ลีลาการเล่นที่เหมาะสมได้ขนาดไหนเจ้าฮัตตาตัสนั้นนี่ครับมาพร้อมกับปืนกลที่ยิงได้ไกลถึง600 เมตรนี่ครับแล้วก็ปืนประจำตัวนะครับที่มากับตัวมันเลยเนี่ยก็มีความรุนแรงด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้ายืนสู้กันซึ่งหน้าเนี่ยนะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นเกิดอาการแบบว่าท้อแน่นอนนะครับเพราะว่ายิงเท่าไหร่เจ้าฮัตตาตัสเลือดไม่ลดนะครับเพราะว่ามันล็อกเลือดนั่นเองนะแต่ตัวเองโดนยิงกับเลือดลดเอานะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับที่จะยืนสู้กับฮัตตาตัสได้นานนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับปรุงวิธีการใช้ให้ดีแต่ใช่ว่าเจ้าฮัตตาตัสมันจะเก่งคันนี้ที่ว่าทำอะไรไม่ได้นะนี่ครับแน่นอนละหุ่นที่เล่นระยะกลางครับย่อมแพ้หุ่นที่มีสกิลอย่างเช่นหุ่นระยะกลางเช่นเดียวกันอย่างเช่นเจ้าคาจินี่ครับที่มีลูกระเบิดนี่ครับแล้วก็มีอาวุธที่ยิงใส่หัวด้วยความแม่นยำฮัตตาตัสนั้นอาจจะไม่สามารถนี่ครับยืนอยู่ในระยะ600 เมตรได้ถ้าโดนยิงฟรีๆนี่ครับทำให้สกิลนั้นทำงานจนหมดนี่ก็คือจุดอ่อนของเท่าฮัตตาตัสนี่ครับเมื่อสกิลนั้นทำงานอัตโนมัติแบบนี้และโดนโจมตีจนหมดนี่ครับเจ้าฮัตตาตัสก็บอบบางเหลือเกินนะทุกคนดูฮะแต่ตอนนี้โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะเมื่อสกิลหมดปั๊บเนี่ยตัวฮัตตาตัสนี่ครับจะเป็นแบบหุ่นธรรมดานะทุกคนนี่ฮะพอสกิลกลับมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เลือดนั้นกระพริบปิ๊บก็เพียงพอที่จะชนะหุ่นตัวอื่นได้แล้วนะครับนี่ฮะโดนเจ้าเท็ดเบียดเข้ามา2ตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าชิวๆครับนะถ้าไม่ร่วมมือกันจริงๆนะครับนะถ้าไม่ร่วมมือกันจริงๆเนี่ยไม่สามารถเอาฮัตตาตัสลงแน่นอนนะครับนะต้องลุมครับทุกคนแล้วก็ฮัตตาตัสหรือหุ่นอื่นๆนะครับมันแพ้หุ่นที่มีสกิลEMP นะทุกคนเมื่อ EMP ทำงานทำให้ระบบหุ่นนั้นเสียหายนะครับไม่ว่าเป็นฮัตตาตัสหรือหุ่นตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับก็จำเป็นที่จะต้องยอมนะครับถ้าเจอ EMP เข้าไปนี่คือจุดอ่อนทั้งหมดของเจ้าฮัตตาตัสแต่จุดอ่อนนั้นค่อนข้างยากเหลือเกินนะครับเพราะว่าสกิลนั้นคูลดาวน์ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วระยะการใช้สกิลของเจ้าฮัตตาตัสนั้นค่อนข้างยาวนานนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยโหดจริงๆฮะนะครับและที่สำคัญนักบินของเจ้าฮัตตาตัสยังมีสกิลสองสกิลซ้อนกันด้วยนะครับสกิลแรกครับสามารถทำให้ฮัตตาตัสเปิดโล่พลังงานได้เมื่อกดใช้ความสามารถเพราะฉะนั้นหุ่นนักดาบหรือหุ่นที่มีโล่ต่างๆครับหมดสิทธิ์นะครับในการต่อต้านถ้าเกิดฮัตตาตัสกดสกิลนั่นเองนะครับรวมไปถึงสกิลที่2ครับทำให้อาวุธที่มากับตัวนะครับก็คือปืนกลนะครับผมระยะ600 เมตรของมันนั้นนะครับลดแต้มป้องกันของคู่ต่อสู้ลงไปอีก 10% นะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นเขาเรียกว่าแต้มป้องกันนั้นหายไป 10% เลยนะครับนี่สวยงามครับและปืนกลของเจ้าฮัตตาตัสนะครับยังโหดมากๆสะสมเอฟเฟกต์บลัสครับผมโอ้โหทำให้ยิงไปแล้วสะสมระเบิดพอระเบิดบุ้มนี่เลือดหายไปเลยนะสุดยอดครับมาดูจังหวะนี้ฮะบุกเข้าไปที่ฐานศัตรูครับท้าปล่อยให้ฮัตตาตัสมีจังหวะในการเล่นและก็มีจังหวะในการหลบดาเมจเพื่อฟื้นฟูสกิลของตัวเองแล้วก็ยากเหลือเกินครับที่จะจัดการเจ้าฮัตตาตัสให้อยู่หมัดได้นี่ครับนี่ฮะเพราะว่ามันรอคูลดาวน์แป๊บเดียวนี่เปิดโล่อีกตั้งหากครับเห็นไหมแม่เสียดายครับนี่ครับเดินเข้าไปในโล่เลยครับผมแล้วก็ยิงคือแข็งแกร่งมากครับนะแข็งแกร่งมากแป๊บเดียวครับมันก็จะรีสกิลอัตโนมัติของมันกลับมาได้ครับนี่ฮะอันนี้ผมใช้ปืนโอ้โหปืนระเบิดรุ่นเก่าด้วยนะทุกคนที่ติดมากับเจ้างูนะยังเล่นได้ดีขนาดนี้เลยนี่ครับสุดยอดฮะนี่ครับจึงทำให้เจ้าฮัตตาตัสนั้นผมถือว่าเป็นหุ่นที่ถ้าทุกคนเข้าใจโอ้โหนี่ครับทริปเปิลคิวแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ
ถ้าเข้าใจสกิลและรู้จังหวะการใช้สกิลนะครับเป็นหุ่นที่โหดมากๆเลยครับผมให้โหดที่สุดณตอนนี้เลยเพราะยิงได้ไกลมากครับ600 เมตรนี่ครับไกลจริงๆฮะนี่ครับไล่ยิงแบบไม่เกรงตัวใครเลยนะครับถ้ายิงคู่ต่อสู้อยู่น้อยด้วยหรือแยกตัวอยู่เนี่ยไม่มีทางเลยครับนะที่จะรอดจากเจ้าฮัสตาตัสได้นะครับนี่ฮะอย่างที่บอกครับหุ่นที่เล่นแล้วสูสีกับฮัสตาตัสมีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับคือหุ่นที่มีสกิล EMP แล้วก็อย่างเจ้าเล็กนะครับที่มีการผ่อนจ่ายดาเมจได้นะครับถ้าเป็นหุ่นตัวอื่นนี่โดนเข้าไปก็ลากเลือดนะครับอันนี้ฟัดกับไททันเห็นเลยครับผมดูครับไล่ยิงเจ้าแอตลาสครับผมเจ้าแอตลาสเนี่ยถึงกับทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวฮะเพราะว่าตัวเองเหลือน้อยด้วยนะครับโดนฮัสตาตัสไล่บี้แบบนี้ครับและแถมยังมีเพื่อนๆนะครับคอยช่วยลุมคือโหดมากๆทุกคนนี่ครับตอนนี้สกิลหมดทุกคนดูดิมันก็ยังมีสกิลที่เรากดได้นะครับสกิลอัตโนมัติหมดก็จริงนี่ครับแต่สามารถเพิ่มความเรียกว่าความน่าเกรงขามจากอาวุธได้เรื่อยๆนี่ครับนี่ฮะดูครับโอ้โหไล่กวดแบบเห็นแล้วน่าตกใจนี่ครับนะไททันยังต้องหนีฮะคือโหดจริงนะครับตัวนี้ปล่อยให้ยิงยาวๆนี่ไม่ได้เลยนะครับมีความรุนแรงฮะปืนก็แรงครับสกิลก็ดีนี่ฮะโอ้โหไทสเลเยอร์ครับสุดยอดฮะนี่ครับเรียกได้ว่าสำหรับตัวผมเองนั้นให้เป็นหุ่นที่น่าใช้แล้วก็น่าเล่นแล้วก็โหดที่สุดนี่ครับภายในปี 2025 นี้เลยนี่ครับลองลงมาก็เห็นจะเป็นเจ้าเล็กนะที่มีความโหดแล้วก็เป็นหุ่นที่น่าใช้ลองลงมานั่นเองนี่ครับใครมีหุ่นตัวนี้หรือเจ้าเล็กอยู่หรือคาจิอยู่สบายใจได้ฮะคุณผ่านปีนี้และก็อยู่ไปถึงปีหน้าได้สบายๆแน่นอนจนกว่าจะมีการปรับบาลานซ์รอบใหม่รับรองเลยว่ามันจะทำให้เพื่อนๆนั้นเล่นได้ดุเดือดดุดันอย่างแน่นอนฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม